ในเดือนเนี้ยครับมันมีช่วงเทศกาลเยอะเรามีการเตรียมการจัดการจราจรยังไงบ้างครับเดี๋ยวนี้เทศกาลพลุใช่ไหมที่จะเกิดขึ้นก็การจัดการจราจรนะครับเราวางไว้4ขั้นตอนแรกคือตรวจสอบป้ายบอกทางในเมืองพัทยาทั้งหมดเลยให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจว่าตรงไหนห้ามจอดตรงไหนวันเวย์เส้นทางไหนเป็นเส้นทางลัดประการที่2เนี่ยเรื่องด่านแอลกอฮอล์ต้องสำคัญเพื่อไม่ให้คนที่เขาเมาเนี่ยขับรถไปชนคนที่เขาไม่ได้เมาอันที่3ต้องกดขันจับกุมเรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วก็การขับรถสวนทางเพื่อให้คนที่เขาใช้ถนนตามปกติเนี่ยไม่เดือดร้อนครับอันที่4เนี่ยเราจะมีการจัดประชุมผู้ให้บริการรถสาธารณะในท้องที่2แถววินมอเตอร์ไซค์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดูแลนักท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพในส่วนของการจัดการดำเนินการตรงนี้จะมีการร่วมกับหน่วยงานตัวไหนบ้างครับร่วมแน่นอนครับก็ร่วมกับเมืองพัทยาขนส่งชลบุรีแล้วก็ภาคีเครือข่ายแล้วก็นอกจากเทศกาลพลุแล้วยังมีเทศกาลอื่นตรงนี้เรามีการจัดการยังไงบ้างครับช่วงนี้ก็ต้องรองรับถึงเทศกาลปีใหม่7วันอันตรายเลยครับทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเคยชินกับเส้นทางที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในอนาคตอย่างนี้พี่คืองานพลุเนี่ยเราจะแนะนำว่าไงวิธีการจอดสำหรับนักท่องเที่ยวให้ไปจอดตามจุดที่เขาเตรียมไว้อย่างนี้จะดีกว่าไหมครับงานพลุเนี่ยเราทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็ผู้เช่าร่วมเตียงด้วยนะครับการจอดรถเนี่ยก็แนะนำให้จอดด้านนอกหมายถึงว่าห่างจากงานเนี่ยเพราะว่าในช่วงเวลางานเนี่ยรถเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเราจอดแล้วใช้รถขนส่งสาธารณะที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยมันจะลดปริมาณคนเช่นรถ2แถว1คันนั่งไป10คนมันก็ลดจำนวนรถยนต์10คันแหละใช่ไหมช่วยกันได้2แถว10 บาทที่นี่พัทยาเรามีกี่จุดครับจุดที่จอดรถหลักก็เป็นห้างใหญ่ๆห้างจำนวน21และห้างเซ็นทรัล2เซ็นทรัลแล้วก็บิ๊กซีโลตัสด้านถนนสุขุมวิทรวมแล้วเนี่ยคำนวณไว้จอดได้ 30,000 คันในเรื่องของเราในส่วนของรถบริการสาธารณะถ้าสมมติว่ามันมีคนที่แอบลักลอบเข้ามาให้เราจะมีการดำเนินการยังไงบ้างทำไม่ได้อยู่แล้วเรามีหูมีตาเยอะครับแล้วก็จับดำเนินคดีล่าสุดเมื่อปีแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาเรียกค่าโดยสารเกินอัตราเพราะเราจะมีการเรียกประชุมกับวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่มีนโยบายค่าโดยสารเท่าไหร่แล้วเราจะออกประกาศของเมืองพัทยานะครับว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยใช้วินมอเตอร์ไซค์ประมาณกี่คันนะค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่แต่ตีไว้คร่าวๆประมาณ100 บาทตลอดสายในช่วงเวลา3 วันนะครับถ้านักท่องเที่ยวมาเจอบอก500หรือ 1,000 บาทโทรแจ้งผมที่โรงพักหรือว่าแจ้งวินมอเตอร์ไซค์รอบข้างได้เลยครับเดาได้เลยว่าวินเนี้ยผิดกฎหมายก็